เปียกเปอะพี่พูดเลยเปียกเปอะ เปียกเปิด เลอะเทอะ เลอะเทอะ YouTube ด้วยครับ ยูทูบด้วยครับ เปียกเปอะฟิชชิ่ง ฟิชชิ่งครับ แอนอินจิเนียร์ เอนจิเนียร์ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ฝากกดไลค์กดใจกดใจ กดแชร์ด้วยเปียกเปอะ กดแชร์เยอะๆ พี่เปียกเปอะเปียกเปอะ เปียกเปิดทุกคนต้องเชียร์เปียกเปิด ต้องไปเดี๋ยวถ้าเกิด แป๊บนึงนะครับถ้าสปอนเซอร์เข้าเดี๋ยวเราไปตกปลาที่ทะเลกันเลย ได้ โอเคเดี๋ยวดูคอนเทนต์ตกปลาที่ทะเล ได้ โอเคครับ จบแค่นี้ก่อนนะ จับมือหน่อยครับไหว้ด้วยครับพี่ขอบคุณครับ โอเคจบ จับมือครับ แล้วแค่นี้จบแค่นี้นะ แค่นี้เลย ฝากติดตามเลย ติดตามเลยจับมือก่อน จับมือแล้ว ไปเอาขนมมากินก่อนแล้วก็ขอน้ำเพื่อสุขภาพ1 แก้วได้ไหมครับอย่าไป ได้ครับ อย่าขอ จ่ายไปเลย น้ำอะไรดีครับเพื่อสุขภาพ น้ำสตรอเบอรี่นมสดสตรอเบอรี่ พี่ตอนนี้พี่เจ็บคอมากขอแล้วก็ได้ให้มันชุ่มคอเลย โอ้โซดา โซดาเอามาขวดหนึ่งครับ เฮ้ย